สวัสดีเจ้าป้ากันแฮมเล่านะเจ้าวันนี้จีจีจะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังนะเจ้าเรื่องนกกระสากับหมาจิ้งจอกเจ้ามันมาละสมัยตะกอนจีซัดมันยังอู้ได้นะเจ้าเลี้ยวมีหมาจิ้งจอกกินปลาตัวใหญ่เลี้ยวก้างของปลามันก็ไปติดคอมันพยายามตีมันจะเอาก้างออกมันก็เอาออกบ่ได้มันก็ไปปะใส่นกกระสากำลังเดินผ่านมาพอดีแล้วแล้วหมาจิ้งจอกมันก็กึดว่าคอของมันก็ยาวปลาของมันก็ยาวน่าจะช่วยข้าเอาได้แล้วมันก็ไปขอร้องนกกระสาว่านกกระสาเจ้าช่วยอย่างข้าหนึ่งได้ก็แล้วนกกระสามันก็บอกว่าก็ได้ถ้าเจ้าคือรางวัลข้านะก็จะเป็นเปื่อนเจ้าข้าจะช่วยอย่างข้าจะช่วยอย่างเจ้าตลอดชีวิตเลยนะแล้วมันก็ล่วงเอากางออกมาได้มันก็สำเร็จแล้วนกกระสามันก็บอกว่าไหนล่ะรางวัลที่เจ้าจะให้ข้าแล้วก็หมาจิ้งจอกมันก็บอกว่าเจ้าจะมาเอารางวัลอย่างแหมก็ดีแล้วรู้ติข้ามางับหัวเจ้าแล้วหมาจิ้งจอกก็เลยเดินหนีหายแซบด้วยติบ่ฮื้อรางวัลไอ้อย่างเลยแล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วเจ้านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเฮาไปคบคนบดีก็บ่มีประโยชน์อีหยังเลยจบแล้วเจ้านิทานเรื่องนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะเจ้าจะได้แบบพลาดคลิปหน้าขอฝากช่อง YouTube ชื่อน้องจีเด็กเด้อนะเจ้าถ้ากดติดตามตัวนะเจ้าถ้าใครชอบก็จีก็ขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย